คลิปเลยแล้วใครเรื่องมากแล้วใครไปนอนร้องไห้คนเรื่องนอนร้องไห้เรื่องมากลุกสิลุกแต่คลิปแล้วก็ชายดื้อทำไมล่ะพูดดีๆสิครับแต่คลิปไอ้สาวดูเลยแล้วตายแล้วชายอย่าดื้อสิพ่อพูดดีๆแล้วชายก็ต้องลุกดีๆสิอย่าร้องสิลุกเป็นผู้ชายอ่ะลุกครับชายลุกครับพี่น้องครับชายลุงเบียร์หมดแล้วขอเบียร์เจ้าขอเบียร์ให้หนุ่ยไม่เอาได้ไงถ้าพี่สีได้ไงลุงกลับบ้านนะลุงกลับบ้านนะเอาเบียร์ให้ลุงทงเนี่ยอย่างนั้นไทยไม่มีเพื่อนเล่นนะเอากลับบ้านกันหมดแล้วเนี่ยกลับแล้วกลับแล้วไม่เอาแล้วบ๊ายบายไม่สนุกแล้วไปไม่มีกินแล้วชายดื้อแล้วไม่แล้วพูดอะไรเรื่องมากพ่อเรื่องมากอะไรอ่ะพ่อบอกอย่าให้เล่นแรงใช่ไหมพูดอะไรเรื่องมากแล้วชายเล่นแรงทำไมอ่ะชายปวดหัวแล้วปวดหัวกินยาสิไม่กินชายดื้อไม่ชอบนะพ่อก็ไม่ชอบชายหน้าโมโหแล้วนะพ่อก็โมโหเหมือนกันแหละถ้าไม่หยิบเบียร์ให้เราผูดแล้วพ่อก็หยิบเองได้สิไม่ง้อชายหรอกลุงอยากกินเบียร์แล้วเนี่ยโอ้นี่ง่ายหน่อยชายเอ้ยขอร้องหน่อยครับจบเลยมะจบป่ะชายจบป่ะไม่ต้องหัวเราะเลยนะปูหัวเราไม่ได้คนอื่นหัวเราได้นะพ่อหัวเราไม่ได้แล้วล่ะให้ลุงลงหัวเราะแล้วลุงต้องหัวเราให้ฟังนะแต่ต้องชายต้องเอาเบียร์มาให้ลุงนะจบเลยนะเอาจบเลยหายกันชายเล่นได้ถ้าเอาเบียร์มาให้ปุ๊บลุกขึ้นปั๊บเอาลูกผู้ชายลุกกึ๊บเอาเบียร์มาให้จบเลยนอนแล้วจบแล้วจบเลยตอนนี้จบเลยตอนนี้จบเลยดีมากแล้วนอนกับแม่ไปไหนนะที่นี่ไม่มีคนใจดีเลยมีแต่คนใจร้ายอยู่กับแม่ไม่ใจดีนอนขวางประตูเลยไปเนี่ยไอ้ขี้ขวางคลองเลยนะเนี่ยชายลุกสิเหรอครับลุกใช่ครับจะไปไหนวะไปแล้วนี่ค่ะแม่ที่เราไม่ลุกเหรอร้องไห้เงี้ยเหรอไม่มีน้ำตานะน่ะอะไรเรื่องมากไม่แม่ต่องลูกมานี่หาแม่มาเนี่ยใครเรื่องมากเนี่ยทางนู้นก็ไม่เอาทางนี้ก็ไม่เอาชายเรื่องมากเปล่าไม่ใช่นะเริ่มยั่วเหมือนกันนะแม่ตีเลยลูกแม่ต่อก็เรื่องมากเหมือนกันโอ้ตายแล้วมีแต่คนเรื่องมากแล้วชายไปอยู่ไหนแล้วตอนนี้เนาะงานเข้าแล้วตีลูกยาแดงดีกว่าไปนอนยาแดงไปชายลูกปั๊บเนี่ยจะนอนร้องงี้เหรอลูกไม่เอาโทรหาบิ๊กนวลดีกว่าไม่แต่ว่าปูร่วงมากก็ชายดื้อไงปูอะไรร่วงมากแล้วมาถึงไม่เอาละพรุ่งนี้ตีตั๋วกลับไปเลยนะฮะกลับมาแล้วชายเรื่องมากแล้วไม่เอาละไอ้แดงก็ร่วงมากไปโทษยายแดงได้ไงเนี่ยยายแดงก็เรื่องมากทุกคนเรื่องมากหมดเลยชายเรื่องดีกดถามพี่นวลนะนี่กดแล้วนะพี่นวลรับแล้วกดแล้วนะไม่ต้องว่าไม่ต้องนั่งลุกขึ้นสิไม่ต้องรักพ่อหรอกไปอยู่กับยายจิ๋วเลยไปแม่กดหานิดนวลแล้วชายดื้อไงเร็วลุกขึ้นลุกปัดลุกเลยไม่มีน้ำตาร้องเฉยฟังแม่กดหาพี่นวลนะแม่กดแล้วนะผู้ชายไม่หยุดอ่ะกดแล้วนะฮัลโหลนะหนูไม่นวลเหรอชายดื้อเด็กชายจักรพรรดิดื้อไม่ต้องดูของเล่นแล้วน่าเกลียดแล้วใครน่าเกลียดอะไรของเล่นอะไรลูกไม่ต้องซื้อแล้วพ่อก็ไปซื้อให้ชายแล้วล่ะชายดื้อเดี๋ยวเข้าบ้านอีกมันอะไรกันวะเนี่ยรักยัวนะเดี๋ยวไม่ต้องมาพูดนะได้เดี๋ยวเข้าบ้านอีก
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ส่งชายกลับบ้านดีกว่านะพ่อปู กูว่า แม่ต๋องไม่ดี ปิ๊กไปเถอะ กลับบ้านไปเลย บอกว่าพ่อปูกับแม่ต๋องไม่ต้องซื้อของเล่นให้แล้วนะ เดี๋ยวยายจิ๋วว่าเกี่ยวอะไร แม่มาโอ้โหแม่ใครทำลูกแม่มาแม่ดูใครทำลูกแม่นะเอาเร็วๆใครทำชายวะเนี่ยแม่จะตีเหงื่อแตกแล้ว ความหมายมันนะ มาเร็วมาแม่จะดูว่าใครทำชาย นี่มีอยู่ทางเดียวเนี่ย